the trumpet of the Lord shall sound, and time shall be no more. And the morning breaks eternal bright and ยินดีต้อนรับสู่รายการข้อเสนอจากพระเจ้า shall gather over on the other shore. When the roll is called up yonder, วิทยากรโดยศาสนาจารย์โจชัวดาเนียลผลิตรายการโดย Layman's Evangelical Fellowship International ซึ่งเป็นภารกิจที่เข้าถึงนักเรียนครอบครัวและผู้คนที่ใช้ชีวิตหลายรูปแบบตั้งแต่ปีคศ 1935 ตั้งแต่ชีวิตของท่านได้รับการเปลี่ยนแปลงจนได้พบพระเยซูเจ้าเมื่ออายุ 16 ปีโจชัวดาเนียลได้ประกาศการทรงช่วยกู้อันยิ่งใหญ่จากความบาปซึ่งได้ทรงประทานให้แก่ทุกคนที่หันมาหาพระผู้ช่วยให้รอด Ye shall know the truth, ท่านจะรู้จักความจริง and the truth shall set จากหมู่บ้านเล็กๆถึงเมืองใหญ่ๆจนถึงทุกแห่งบนโลกนี้ให้เข้าถึงการฟื้นฟูวรรณกรรมต่างๆสื่อวิทยุสื่อโทรทัศน์โจชัวดาเนียลได้ทำงานโดยไว้วางใจว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ประทานสิ่งที่จำเป็นให้เมื่อข่าวประเสริฐนี้ถูกประกาศออกไปถึงที่ใดความสัมพันธ์ที่แตกหักก็กลับมาคืนดีกันร่างกายได้รับการหายโรคเงินทองก็ได้กลับคืนมาจากคนที่ขโมยไปเราขอเชิญชวนท่านติดตามรายการและมีประสบการณ์กับพระพรอันล้ำค่าแห่งความรักการอภัยโทษบาปและสันติสุขที่แท้จริงจากพระเจ้า loving God, loving each other, making music with my friends, loving God, loving each other, and the story never ends. They push back from the table to listen to his words, his secret plan before he had to go. It's not complicated, don't need a lot of rules. This is all you need to know. Loving God, loving each other, making music with my friends, loving God, loving each other, and the story never ends. We tend to make it harder, build steeples out of stones, fill books with explanations of the way. But if we stop and listen and break a little bread, we would hear the Master say,
Now, I want to turn you to the book of Daniel. ผมอยากจะให้พี่น้องเปิดไปยังพระธรรมดาเนียล Here in the 11th chapter of Daniel, ในพระธรรมดาเนียลบทที่11 in the 32nd verse, ในข้อที่the latter part of this verse in particular, and โดยเฉพาะใน such ปลาย as ข้อ do wickedly against the covenant shall be corrupt by flatteries. เขาจะใช้เล่ห์กลล่อลวงผู้ละเมิดพันธสัญญา But the people that know their God shall be strong and do exploit. แต่บรรดาประชาชนที่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าของตนจะยืนหยัดต่อสู้ What does the scripture say? ดังนั้นข้อนี้บอกว่าอย่างไรครับ Though wickedness abounds around us, แม้ว่าจะมีความชั่วร้ายมาล้อมรอบเรา we should know our God. เราควรรู้จักและซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า Say, we all know about the President of America and the President of India. เรารู้จักประธานาธิบดีของอเมริกา เรารู้จักประธานาธิบดีของอินเดีย But if I ask you if you had ever met him or met her, ถ้าผมจะถามพี่น้องว่าพี่น้องเคยพบปะท่านเป็นส่วนตัวไหม you will say, hardly. We never did. คุณก็จะตอบว่าไม่ได้เจอเลย ไม่ค่อยได้เจอ And after all, what you have read or at a distance. ยิ่งกว่านั้นคุณได้เห็นท่านแต่ไกล และเคยได้อ่านเรื่องของท่าน All right, I saw Mahatma Gandhi. ผมเองเคยพบท่านมหาตมะกันดี I was a student at that time. ตอนนั้นผมเป็นนักเรียนของท่าน But แต่ว่า I can't claim that I know him. ผมจะอ้างว่าผมรู้จักท่านดีไม่ได้ Now that is the tragedy of many who call themselves Christians. นั่นคือสิ่งที่น่าเศร้าเป็นโศกนาฏกรรมของบรรดาคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียน They know of Jesus, พวกเขารู้จักเรื่องพระเยซู that he was born in Bethlehem รู้ว่าพระองค์เกิดที่หมู่บ้านเบธเลเฮม and was crucified outside the walls of Jerusalem, ถูกตรึงตายนอกกำแพงกรุงเยรูซาเล็ม and some of the facts of history. แล้วรู้เรื่องราวความจริงเกี่ยวกับชีวิตของพระองค์ That he rose again, ว่าพระองค์ทรงเป็นขึ้นจากตาย but แต่ว่า they have not experienced Jesus in their lives. แต่ชีวิตของเขาไม่เคยมีประสบการณ์กับพระเยซู If you take Jesus out, ถ้าคุณเอาพระเยซูออกจากชีวิตของคุณ you have taken love out. คุณได้เอาความรักออกจากชีวิตของคุณ All right. เอาล่ะ Suppose you get married, young lady, บรรดาสาวๆสมมุติว่าคุณได้แต่งงาน and you have married the richest man around here. และคุณได้แต่งงานกับคนที่ร่ำรวยที่สุดในบริเวณนี้ And every day, และในทุกวัน like Jacqueline Kennedy was given, คุณเหมือนแจ็คเกอรีนเคนเนดี every day a new jewel from Paris is given to you. ก็จะมีเพชรพลอยส่งตรงมาจากปารีสให้แก่คุณในทุกตอนเช้า Only your husband says, และสามีคุณก็พูดว่า I can't give you my love. I love somebody else. แต่ฉันไม่มีความรักให้แก่คุณ เพราะฉันรักคนอื่น I'll give you this costly jewel, a new jewel every morning. แต่ฉันจะให้เพชรพลอยแก่คุณเป็นเพชรพลอยที่ใหม่ในทุกตอนเช้า But no love. แต่ไม่มีความรัก My dear friends, พี่น้องที่รักครับ if you take Jesus out of civilization, ถ้าคุณเอาพระเยซูออกจากความเจริญ we are a bunch of savage animals, เราก็จะกลายเป็นเหมือนสัตว์ป่าที่ดุร้าย eating one another, กัดกินซึ่งกันและกัน clawing one another, ข้ามซึ่งกันและกัน tearing one another. ฉี
ฉีกเนื้อซึ่งกันและกัน Christ brings love into your heart. พระคริสต์ได้นำความรักมาสู่ใจของคุณ All right. เอาล่ะ If you take forgiveness out of your life, ถ้าชีวิตคุณไม่มีการให้อภัย one man said to me, มีชายคนหนึ่งพูดกับผมว่า last night I nearly killed my wife, เมื่อคืนที่ผ่านมาผมเกือบจะฆ่าภรรยาของผม young woman, มีหญิงสาวคนหนึ่ง and she confessed to her husband เธอได้สารภาพต่อสามีของเธอ that when she was going to her SSLC exam or something to another place, เมื่อเธอได้ไปสอบหรือไปทำธุระในอีกที่หนึ่งในเมืองอื่น an uncle, a close relative, deflowered her. คุณลุงและก็ญาติของเธอได้ข่มขืนเธอ And she said, let me confess this. แล้วเธอก็สารภาพเรื่อง You นี้ know, some people are such animals. บางคนเนี่ยเป็นเหมือนสัตว์ร้ายจริง And you bring those animals into your house. ๆ และคุณได้เอาสัตว์ร้ายเหล่านั้นเข้ามาในบ้านของ And คุณ you expose your daughters to such animals. แล้วคุณทิ้งลูกสาวของคุณให้อยู่กับสัตว์ร้ายเหล่านั้น And your children lose their purity. และเด็กๆของคุณจึงสูญเสียพรหมจรรย์ Now, this is happening all the time. และสิ่งนี้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา I said to this young man, ผมถามชายคนนี้ว่า but tell me, how did you live in your youth? ช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยว่าตอนเป็นหนุ่มคุณใช้ชีวิตอย่างไร He said, เขาบอกว่า oh yes, I lived a very wicked life. โอ้ผมก็มีชีวิตที่ชั่วช้ามาก So, ดังนั้น you can't forgive your wife? คุณยกโทษให้ภรรยาของคุณไม่ได้หรือ Why? ทำไมล่ะ You need to repent. คุณต้องกลับใจใหม่ My dear friends, พี่น้องที่รักครับ forgiveness comes from Jesus. การให้อภัยนั้นมาจากพระเยซู Jesus taught us, พระเยซูได้ทรงสอนเรา except you forgive, ถ้าคุณไม่ให้อภัย you will not be forgiven. คุณก็จะไม่ได้รับการอภัย You know, some people find it very hard to forgive their fathers. บางคนไม่อยากจะยกโทษให้บิดาของตนเอง See, my father was a drunkard. โอ้คุณพ่อเป็นคนขี้เมา He beat my mother. คุณพ่อตีคุณแม่ Oh, someone said to me, my father used to pull away clumps of my mother's hair. มีคนเล่าให้ผมฟังว่าคุณพ่อดึงผมคุณแม่ออกมาเป็นกระจุกเลย Forgiveness comes from God, การให้อภัยนั้นมาจากพระเจ้า from Jesus Christ. มาจากพระเยซูคริสต์ Now, my dear people, พี่น้องที่รักครับ you know how miserable I feel if I cannot take care of others. ผมจะรู้สึกแย่มากถ้าผมไม่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ I cannot be happy. ผมจะไม่มีความสุขเลย I can't be happy unless you are ผม happy. จะไม่มีความสุขเลยถ้าพี่น้องไม่มีความสุข But what is the sinner's nature? แต่นิสัยของคนบาปคืออะไรครับ When somebody is suffering, เมื่อมีคนทนทุกข์ลำบาก oh, you feel very happy. โอ้คุณจะรู้สึกดีใจ Oh, that man deserves it. โอ้มันสมควรได้รับแล้วแหละ Oh, my dear people, โอ้พี่น้องครับ we need a new heart. เราต้องมีใจใหม่ Now, there are so many of you here tonight, ในคืนนี้มีพี่น้องมากันมากมาย but how many of you are going to do exploits for God? แต่มีกี่คนที่จะยืนหยัดรับใช้พระเจ้า I looked for the word ambition in the Bible. ผมพยายามมองหาความว่าไฟสูงมักใหญ่ไฟสูงในพระคัมภีร์ It does not occur in the Bible. มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีในพระคัมภีร์เลย Why? ทำไมล่ะครับ God teaches you not to seek selfishly for yourself. พระเจ้าได้ทรงสอนคุณ ไม่ให้คุณแสวงหาความเห็นแก่ตัว He will teach you to seek great things for others. พระองค์ทรงสอนเราให้แสวงหาสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อคนอื่น Now, how beautiful life would be. แล้วชีวิตมันจะงดงามแค่ไหนครับ
if you are working for the good of others. ถ้าคุณทำเพื่อให้คนอื่นได้ดี Recently, I was talking to a neighbor of mine. เมื่อไม่นานมานี้ผมได้พูดคุยกับเพื่อนบ้าน He is a Marwadi, and he did much injustice to us. เขามีหน้ามีตาแต่เขาไม่ยุติธรรมต่อเราเลย But I said to him, ผมได้พูดกับเขา do you know that I drove away animals from your field? คุณรู้ไหมว่าผมช่วยไล่สัตว์ต่างๆไม่ให้มากินพืชผลในทุ่งของคุณ Yes. ใช่ครับ I used to take stones ผมเคยหยิบก้อนหินขึ้นมา and drive away the animals from his field. แล้วก็ไล่สัตว์ที่เข้ามากินพืชผลในทุ่งของเขา You desire good to your neighbor. คุณต้องมีใจที่อยากจะทำดีเพื่อเพื่อนบ้านของคุณ I don't know how many of you have done evil. ผมไม่รู้ว่ามีกี่คนที่ชอบทำสิ่งที่ชั่ว Sometimes I've asked people, all the murderers stand up. บางครั้งผมถามที่ประชุมว่ามีใครเป็นฆาตกรบ้างยืนขึ้น And I see men standing up, women standing up. แล้วผมเห็นผู้ชายยืนขึ้น ผู้หญิงยืนขึ้น And we see a kind of legalized murder today. ในทุกวันนี้เราเห็นการฆ่าคนที่ถูกต้องตามกฎหมาย What is it? คืออะไรครับ Killing the babe in the womb. คือการฆ่าเด็กทารกที่อยู่ในท้อง คุณแม่ The outcome of our civilization. นั่นคือผลจากความเจริญของเรา Can you believe it? มันแทบไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับ Killing the babies in the womb. ฆ่าทารกที่อยู่ในท้องแม่ You have heard of the Holocaust. พี่น้องเคยได้ยินการสังหารหมู่คนยิวใช่ไหมครับ So when the Jews were burned by Hitler, เมื่อฮิตเลอร์เผาคนยิว 6 million. มีคนยิวต้องเสียชีวิตถึง6 ล้านคน And the world can never forget that, though they did not do anything to stop that. โลกไม่ได้ลืมเหตุการณ์นั้น แต่โลกก็ไม่ได้ช่วยยับยั้งเหตุการณ์นั้น The Holocaust. นั่นคือเรียกว่าการสังหารหมู่คนยิวหรือโฮโลคอสต์ Now, ในทุกวันนี้ today we have national Holocaust. เรามีการสังหารหมู่ประจำชาติ I don't know how many crores of babies were killed in India in 2011. ผมไม่รู้ว่ามีเด็กอินเดียกี่แสนคนที่ได้ถูกฆ่าตายในปี 2011 นี้ No count. นับไม่ถ้วน Legalized murder. เป็นการฆ่าอย่างถูกต้องตามกฎหมาย Every government hospital ตามโรงพยาบาลของรัฐบาล is a dangerous place for a baby. กลายเป็นที่อันตรายที่สุดสำหรับทารก Oh, my dear พี่ people. น้องที่รักครับ Can you imagine the womb of a mother พี่น้องลองคิดดูสิท้องของคุณแม่ becoming the most dangerous place in the world for a baby? กลายเป็นที่ที่อันตรายที่สุดสำหรับทารก Is that your exploit? นั่นคือสิ่งที่พี่น้องจะยืนหยัดต่อสู้หรือครับ I don't know how many babies have been killed like that, ผมไม่ทราบว่ามีทารกจำนวนกี่คนที่ถูกฆ่าแบบนั้น but แต่ว่า murder is murder, ฆาตกรรมก็คือฆาตกรรม and you have no right to kill a baby. และคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะฆ่าเด็กทารก Now, my dear พี่ friends, น้องที่รักครับ when I learnt prayer เมื่อผมเรียนรู้ที่จะอธิษฐาน as a young teenager, สมัยที่ยังเป็นหนุ่ม God began to work. พระเจ้าเริ่มที่จะทำงาน All kinds of people มีคนมากมาย were being transformed. ได้รับการเปลี่ยนแปลง And this has continued down the years. และได้เกิดผลต่อมาอีกหลายปี So, ดังนั้น all I want is that God should touch you. สิ่งที่ผมต้องการคืออยากให้พระเจ้าแตะต้องคุณ Unfortunately, it's human nature to look at the preacher.
แต่มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่ชอบมองที่นักเทศผู้นำ What is there in me? Nothing. ผมมีอะไรครับไม่มีอะไรเลย I am nothing. ผมไม่มีอะไรเลย But แต่ว่า if you touch Jesus, ถ้าคุณได้สัมผัสแต่ต้องพระเยซู my dear friends, พี่น้องที่รักครับ oh, how you will be transformed. โอ้พี่น้องจะได้รับการเปลี่ยนแปลง Now, if you turn to Acts chapter 24, อยากจะให้พี่น้องเปิดไปที่พระธรรมกิจการบทที่ 24 you will notice พี่น้องจะสังเกตว่า Paul was before the governor, the Roman governor. เปาโลได้ไปอยู่ต่อหน้าผู้ว่าราชการ ซึ่งเป็นผู้ว่าราชการของโรม Acts chapter 24ในกิจการบทที่ and 24th verse. 24 ในข้อที่ 24 And after certain days, หลังจากนั้นหลายวัน now don't forget, Paul was a prisoner at this point. พี่น้องอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เปาโลเป็นนักโทษนะครับ After certain days, หลังจากนั้นหลายวัน when Felix came with his wife Drusilla, เฟลิกซ์กับภรรยาชื่อดูซิลาซึ่งเป็นชาวยิว he sent for Paul ท่านให้ไปเรียกเปาโลมา and heard him concerning the faith in และ Christ. ฟังเปาโลกล่าวเรื่องความเชื่อในพระเยซูคริสต์ Now listen, พี่ friend. น้องครับ Here was a Roman governor, ที่นี่มีเจ้าเมืองโรม and he could have said, "Okay, let me please these people who are howling for the blood of Paul." เขาสามารถพูดได้ว่าเอาละฉันอยากจะทำตัวให้เป็นที่ชอบใจของบรรดาคนที่อยากจะฆ่าเปาโลก็ได้ I will deliver him into their hands. ฉันก็จะปล่อยเปาโลให้ไปอยู่ในมือของพวกนั้น But แต่ว่า at that ใน time, ตอนนั้น Christ was being proclaimed for the first เรื่อง time. ราวของพระเยซูคริสต์เจ้าได้ถูกประกาศออกไปเป็นครั้งแรก And what did the governor แล้ว say? เจ้าเมืองพูดว่าอย่างไรครับ I want to know what this faith in Christ ฉันก็ is. อยากจะรู้เรื่องความเชื่อในพระเยซูบ้าง I want to ฉัน know. อยากจะรู้ 25th ดูในข้อ verse. 25 ครับ And as he reasoned of ขณะ righteousness, ที่เปาโลอ้างถึงความยุติธรรม ความอ temperance, ดกลั้นใจทางกาม and judgment to และ come, การพิพากษาซึ่งจะมาภายหน้านั้น righteousness, ความยุติธรรม temperance, ความอดกลั้นใจทางกาม and judgment to come. และการพิพากษาซึ่งจะมาภายหน้านั้น Felix trembled, the governor, the judge trembled. เฟเล็กซ์ก็สะดุ้งตกใจกลัว เจ้าเมืองตกใจกลัว My dear friends, พี่น้องที่รักครับ you know that so many courts hesitate to do พี่น้อง righteousness. ก็รู้ว่ามีศาลพิพากษาหลายที่ลังเลใจที่จะให้ความยุติธรรม My dear friend, พี่น้องที่รักครับ without Christ, ถ้าไม่มีพระคริสต์ without ถ้า Christ, ปราศจากพระคริสต์ no purity, ก็จะไม่มีความบริสุทธิ์ no righteousness, จะไม่มีความชอบธรรม no understanding of the judgment to จะ come. ไม่เข้าใจถึงการพิพากษาที่จะมาภายหน้านั้น Our homes become hell บ้านก็จะกลายเป็นเหมือนนรก without ถ้าไม่ Christ. มีพระคริสต์ So when Paul was telling about เมื่อ Jesus, เปาโลได้พูดถึงเรื่องพระคริสต์ the Roman judge, the governor trembled. เจ้าเมืองโรม ผู้พิพากษาชาวโรมสะดุ้งตกใจกลัว But tragically, he said, มันน่าเศร้า เขาพูดว่า "Go your way. วันนี้เจ้าไปได้แล้ว When I have a convenient season, I will call for you again." ถ้ามีโอกาสข้าจะเรียกเจ้ามาอีก The next statement says, พูดนี้มีความหมายว่าอย่างไร he ครับ was expecting money. เขาหวังว่าจะได้อามิสินจัง Judge ผู้พิพากษานะครับ
Roman judge ผู้พิพากษาชาวโรม without Christ, ถ้าไม่มีพระคริสต์ expecting money. ก็จะหวังแต่อามิสสินจ้าง In how many of your offices, ในบริษัทของคุณกี่แห่ง the clerk comes and says, ที่เสมียนมาบอกคุณว่า the officer wants so much money. โอ้เจ้าหน้าที่ต้องการเงินมากมาย Without ถ้าไม่ Christ, มีพระคริสต์แล้ว no righteousness. ก็จะไม่มีความยุติธรรมไม่มีความชอบธรรม My dear people, พี่น้องที่รักครับ I want Christ. ผมต้องการพระคริสต์ I want Him for ผม myself, ต้องการพระคริสต์ในชีวิตของผม for my family, ในครอบครัวของผม for those around เพื่อ me, คนที่อยู่ล้อมรอบผม for this เพื่อ country, ประเทศนี้ and for this และ world. เพื่อโลกนี้ด้วย ขอขอบคุณที่ติดตามรายการของเราเราหวังว่าท่านได้รับพระพรอย่างมาก อย่าลืมเขียนถึงเรา รายการข้อเสนอจากพระเจ้า ตู้ปน1 แม่เหียด เชียงใหม่ 2 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์50100 หรือโทรศัพท์มาที่ 084-669-1959 หรือ 084-739-1137 ขอเชิญติดตามรายการของเราทุกวันอาทิตย์เวลา 21 นาฬิกาจนถึงเวลา 21:30 นาที ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน